บนผืนดินอ่อนนุ่มแห่งสามเหลี่ยมปากแม่น้ำยางซีท่ามกลางพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลสาบและเมืองมหานครที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วเกินกว่าใครจะทันสังเกตเห็นมหาโปรเจกต์ก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่ยาวที่สุดในโลกได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นี่คือเรื่องราวของสะพานดานหยางคุนซานแกรนสิ่งปลูกสร้างที่ทำลายสถิติโลกด้วยระยะทางอันน่าทึ่งซึ่งเชื่อมต่อ2มหานครใหญ่อย่างเซี่ยงไฮ้และหนานจิงเข้าด้วยกันครับความสำเร็จนี้ช่วยลดระยะเวลาการเดินทางจากเดิม 4-5 ชั่วโมงให้เหลือเพียง 2 ชั่วโมงเท่านั้นสร้างจุดเปลี่ยนสำคัญทางเศรษฐกิจและสังคมที่แผ่ขยายไปทั่วภูมิภาคในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปย้อนรอยความสำเร็จที่เริ่มต้นจากวิสัยทัศน์ของรัฐบาลจีนในช่วงต้นยุค 2000 เพื่อเจาะลึกเบื้องหลังของสะพานดานหยางคุนซานแกรนเส้นเลือดใหญ่ของประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกกับผลงานวิศวกรรมความยาวกว่า 164.8 กิโลเมตรที่โลกต้องจารึกสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับย้อนกลับไปในช่วงต้นทศวรรษปี 2000 จีนเริ่มดำเนินนโยบายเร่งยกระดับระบบคมนาคมขนส่งขนาดใหญ่เพื่อรองรับแรงกดดันจากการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรการค้าและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในยุคนั้นคือการเดินทางด้วยรถยนต์ระหว่างเมืองหนิงโปและเจียซิงซึ่งต้องใช้เวลานานถึงราว 4 ชั่วโมงระยะทางกว่า 160 กิโลเมตรนี้ได้กลายเป็นคอขวดและอุปสรรคสำคัญต่อการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจในภูมิภาคความจำเป็นที่จะต้องมีโครงสร้างพื้นฐานใหม่เพื่อลดเวลาเดินทางจึงปรากฏชัดเจนขึ้นนำไปสู่การผลักดันแนวคิดการสร้างสะพานขนาดมหึมาเพื่อเชื่อมต่อระหว่างมณฑลอย่างจริงจังจนกระทั่งในปี 2006 มหากาพย์การก่อสร้างสะพานที่ยาวที่สุดในโลกในทุกประเภทก็ได้เริ่มต้นขึ้นสะพานดานหยางคุนซานแกรนได้รับการบันทึกโดย Guinness World Record ว่าเป็นสะพานที่ยาวที่สุดในโลกด้วยความยาวรวมถึง 164.8 กิโลเมตรสะพานแห่งนี้ทอดตัวพาดผ่านมณฑลเจียงซูพื้นที่ซึ่งเปลี่ยนไปด้วยความสำคัญทางประวัติศาสตร์และเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมสมัยใหม่ทางตอนใต้ของเจียงซูนั้นเชื่อมต่อกับนครเซี่ยงไฮ้เมืองท่าและศูนย์กลางการค้าระดับโลกที่มีประชากรพุ่งทะยานจากราว 6 ล้านคนในปี 1980 สู่เกือบ 30 ล้านคนในปี 2024 ในขณะเดียวกันเมืองหนานจิงซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับปลายด้านดานหยางของสะพานห่างออกไปราว 164 กิโลเมตรก็มีอัตราการเติบโตของประชากรเพิ่มขึ้นถึงราว 5 เท่าในช่วงเวลาเดียวกันตัวเลขเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงแรงขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาลที่เรียกร้องให้มีโครงข่ายคมนาคมที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าในอดีตสะพานดานหยางคุนซานแกรนจึงถือกำเนิดขึ้นในฐานะส่วนหนึ่งของทางรถไฟความเร็วสูงจิงหูหรือที่รู้จักกันในชื่อทางรถไฟความเร็วสูงปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ซึ่งเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในเดือนมิถุนายนปี 2011 นอกจากสะพานแห่งนี้แล้วในเส้นทางเดียวกันยังมีสะพานเทียนจินแกรนบิดหรือหลางฟางชิงเสียนไวอะดักซึ่งครองตำแหน่งสะพานที่ยาวเป็นอันดับ 2 ของโลกด้วยความยาว 114 กิโลเมตรอีกด้วยความสำเร็จของสะพานแห่งนี้เกิดจากการออกแบบและก่อสร้างโดย China Road and Bridge Corporation หรือ CRBC ซึ่งโจทย์ใหญ่ที่ทีมวิศวกรต้องเผชิญคือสภาพภูมิประเทศที่ท้าทายที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนั่นคือเขตปากแม่น้ำแยางซีพื้นที่แถบนี้เต็มไปด้วยทุ่งนาในที่ลุ่มคลองแม่น้ำทะเลสาบและระบบพื้นที่ชุ่มน้ำที่ซับซ้อนการสร้างเส้นทางพาดผ่านภูมิประเทศเช่นนี้จำเป็นต้องใช้วิศวกรรมที่คำนวณมาอย่างรอบคอบที่สุดเพื่อความมั่นคงของโครงสร้างและลดผลกระทบต่อระบบนิเวศในเชิงเทคนิคสะพานถูกออกแบบในลักษณะไวอะดักหรือสะพานยกระดับที่ประกอบด้วยช่วงสะพานย่อยจำนวนมากเชื่อมต่อกันรูปแบบนี้ช่วยกระจายน้ำหนักได้ดีเยี่ยมเพิ่มความยืดหยุ่นและเอื้อต่อการก่อสร้างในพื้นที่ลุ่มต่ำหากจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนไวอะดักที่มีชื่อเสียงระดับโลกคือไวอะดักเกรนฟินแลนด์ในสกอตแลนด์สร้างขึ้นตั้งแต่ทศวรรษที่ 1890
และกลายเป็นที่จดจำจากภาพยนตร์เรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ในฉากเส้นทางรถไฟฮอกวอตส์เอ็กซ์เพรสซึ่งโดยนิยามแล้วไวอะดักคือชุดช่วงสะพานต่อเนื่องสำหรับรองรับทางรถไฟหรือถนนเหนือพื้นที่ลุ่มซึ่งต่างจากสะพานทั่วไปที่สร้างเพื่อข้ามแม่น้ำหรือหุบเขาเพียงจุดเดียวเทคนิคนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในภูมิประเทศที่หนาแน่นของจีนตะวันออกเส้นทางรถไฟความเร็วสูงระหว่างปักกิ่งและเซี่ยงไฮ้นั้นต้องรองรับประชากรจำนวนมหาศาลแม้พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นที่ราบลุ่มแต่ก็มีความต่างระดับและสิ่งกีดขวางตลอดแนวการใช้ไวอะดักช่วยให้รถไฟสามารถวิ่งในแนวเส้นตรงและราบเรียบที่สุดลดจุดตัดกับชุมชนหรือถนนด้านล่างและยังช่วยให้การนำเอาชิ้นส่วนสำเร็จรูปมาประกอบติดตั้งทำได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพโครงการระดับตำนานนี้ใช้งบประมาณการก่อสร้างสูงถึง 8.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐหรือเฉลี่ยราว 51 ล้านดอลลาร์ต่อกิโลเมตรนับเป็นหนึ่งในโครงการที่ซับซ้อนและใช้ทรัพยากรมากที่สุดเบื้องหลังความสำเร็จคือหยาดเหงื่อของแรงงานกว่า 10,000 คนที่ระดมมาจากทั่วประเทศทำงานผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อให้การก่อสร้างรุดหน้าไปโดยไม่หยุดชะงักความท้าทายเริ่มตั้งแต่ชั้นดินพื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยางซีขึ้นชื่อเรื่องดินโคลนอ่อนที่มีความเสี่ยงต่อการทรุดตัวสูงทีมวิศวกรจึงแก้ปัญหาด้วยการใช้เสาเข็มคอนกรีตเสริมเหล็กตอกลึกลงไปในชั้นดินแข็งซึ่งบางต้นมีความลึกเกินกว่า 100 เมตรโดยตลอดแนวสะพานมีการใช้เสาเข็มรวมกว่า 9,500 ต้นโดยเฉพาะช่วงที่ต้องข้ามทะเลสาบหยางเฉิงเป็นระยะทาง 9 กิโลเมตรเพียงช่วงเดียวต้องใช้เสาเข็มมากถึง 2,000 ต้นเสริมความแข็งแกร่งด้วยสายเคเบิลและโครงสร้างเหล็กที่มีน้ำหนักรวมกว่า 450,000 ตันหรือเทียบเท่ากับน้ำหนักของหอไอเฟลรวมกันถึง 60 หอในบางจุดยังใช้เทคนิคสะพานขึงเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นและช่วยกระจายแรงสั่นสะเทือนจากการวิ่งของรถไฟนอกจากเรื่องของดินฟ้าอากาศแล้วพื้นที่นี้ยังมีฝนตกชุกและพายุฤดูร้อนวิศวกรจึงออกแบบให้ตัวสะพานยกสูงจากพื้นเฉลี่ย 30 เมตรพร้อมระบบระบายน้ำเพื่อไม่ให้กระทบต่อการสัญจรทางน้ำและการไหลของน้ำในฤดูน้ำหลากแนวสะพานยังต้องข้ามแม่น้ำและคลองย่อยกว่า 150 แห่งซึ่งต้องผสมผสานการใช้สะพานแบบคานและสะพานขึงตามความเหมาะสมอีกหนึ่งรายละเอียดที่น่าทึ่งคือการปรับแนวสะพานให้สอดคล้องกับความโค้งของโลกแม้ในระยะทาง 164.8 กิโลเมตรจะเกิดส่วนโค้งเพียง 2.1 เมตรแต่สำหรับรถไฟความเร็วสูงแล้วความคลาดเคลื่อนนี้ไม่อาจมองข้ามได้การก่อสร้างจึงต้องใช้ซอฟต์แวร์จำลอง 3 มิติเพื่อคำนวณและทดสอบความเครียดของโครงสร้างอย่างละเอียดก่อนลงมือจริงสิ่งที่ทำให้สะพานดานหยางคุนซานแกรนบิดเป็นที่จับตามองของวงการวิศวกรรมโลกไม่ใช่เพียงความยาวหรือความซับซ้อนแต่คือระยะเวลาก่อสร้างที่สั้นอย่างน่าทึ่งโครงการเริ่มต้นในปี 2006 และแล้วเสร็จในปี 2010 ใช้เวลาเพียงแค่ 4 ปีตามกรอบเวลาที่ตั้งไว้ตั้งแต่ต้นซึ่งแทบไม่เคยเกิดขึ้นกับโครงการขนาดนี้มาก่อนหัวใจสำคัญของความสำเร็จคือกลยุทธ์ Prefabrication หรือการผลิตชิ้นส่วนคอนกรีตและเหล็กล่วงหน้าในโรงงานหลายแห่งใกล้พื้นที่โครงการก่อนขนส่งมาประกอบหน้างานวิธีนี้ช่วยลดเวลาการก่อสร้างลงอย่างมากและทำให้สามารถทำงานหลายส่วนพร้อมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพแรงงานกว่า 10,000 คนถูกจัดแบ่งเป็นทีมย่อยทำงานแบบหมุนเวียนตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์โดยมีเครื่องจักรอัตโนมัติช่วยในกระบวนการหล่อคอนกรีตการยกชิ้นส่วนและการเชื่อมต่อโครงสร้างเทคโนโลยีการจำลองด้วยคอมพิวเตอร์ถูกนำมาใช้เพื่อวางแผนทุกขั้นตอนล่วงหน้าลดความผิดพลาดและประหยัดเวลาได้อย่างมหาศาลแม้ต้องเผชิญทั้งดินอ่อนสภาพอากาศแปรปรวนและความยาวของโครงการที่ไม่เคยมีมาก่อนที่สุดแล้วสะพานแห่งนี้ก็สามารถเปิดใช้งานได้ในเดือนมิถุนายนปี 2011 หลังผ่านการทดสอบอย่างเข้มงวดแบบจำลองทางวิศวกรรมยืนยันว่าโครงสร้างสามารถรองรับรถไฟที่วิ่งด้วยความเร็วสูงสุด 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อย่างมั่นคงนอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบตรวจสอบแบบเรียลไทม์ด้วยเซ็นเซอร์ตลอดแนวสะพานเพื่อเฝ้าติดตามการสึกหรอและแจ้งเตือนความผิดปกติล่วงหน้าเบื้องหลังการออกแบบของสะพานที่ยาวที่สุดในโลกแห่งนี้ไม่ได้มุ่งเพียงความยิ่งใหญ่ด้านขนาดครับแต่ว่ามีการตั้งเป้าอายุการใช้งานไว้ยาวนานกว่า 100 ปีตามกรอบที่วิศวกรกำหนดตั้งแต่เริ่มโครงการในปี 2006 หลักคิดสำคัญเริ่มจากการคัดเลือกวัสดุโครงสร้างที่มีคุณภาพสูงแข็งแรงและทนทานต่อการใช้งานต่อเนื่องรวมถึงการกัดกร่อนจากสภาพแวดล้อมที่มีความชื้นสูงตลอดทั้งปีวัสดุคอนกรีตและเหล็กถูกออกแบบสูตรเฉพาะเพื่อให้เหมาะกับพื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยางซีซึ่งมีทั้งดินอ่อนและสภาพอากาศแปรปรวน
การเลือกใช้เทคนิคการก่อสร้างยังปรับให้สอดคล้องกับลักษณะภูมิประเทศในแต่ละช่วงของแนวสะพานไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำแม่น้ำหรือทะเลสาบวิธีนี้ทำให้โครงสร้างโดยรวมมีความยืดหยุ่นในระดับที่เหมาะสมสามารถรองรับแรงกระทำจากภายนอกได้โดยไม่เกิดความเค้นสะสมในจุดใดจุดหนึ่งมากเกินไปหนึ่งในหัวใจของการยืดอายุการใช้งานคือการออกแบบให้สะพานสามารถทนต่อแผ่นดินไหวระดับ8 ริกเตอร์นอกจากนี้สะพานยังถูกคำนวณให้รับแรงลมจากพายุไต้ฝุ่นซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำในชายฝั่งตะวันออกของจีนรวมถึงสถานการณ์รุนแรงอย่างการชนโดยตรงจากเรือบรรทุกขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักมากถึง 300,000 ตันโดยไม่ก่อให้เกิดการพังทลายแบบลูกโซ่ความสามารถเหล่านี้ไม่ได้อาศัยเพียงการคำนวณบนกระดาษแต่ผ่านการทดสอบในห้องปฏิบัติการและการจำลองด้วยซอฟต์แวร์3มิติก่อนเริ่มก่อสร้างจริงเพื่อประเมินพฤติกรรมของโครงสร้างภายใต้สภาวะสุดขีดและปรับแบบให้มีความปลอดภัยสูงสุดตั้งแต่ต้นทางเมื่อเปิดใช้งานแล้วระบบบำรุงรักษาถูกออกแบบให้เข้มงวดไม่แพ้ขั้นตอนการก่อสร้างสะพานตลอดแนวยาว 164.8 กิโลเมตรถูกติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจสอบโครงสร้างแบบเรียลไทม์เพื่อเฝ้าติดตามการสึกหรอการแตกร้าวและการทรุดตัวในระดับมิลลิเมตรเซ็นเซอร์เหล่านี้เชื่อมต่อกับระบบ AI ที่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลและแจ้งเตือนทีมบำรุงรักษาได้ทันทีหากพบความผิดปกติแม้เพียงเล็กน้อยนอกจากนี้ยังมีแผนบำรุงรักษาระยะยาวที่ครอบคลุมการเคลือบสารป้องกันการกัดกร่อนบนเหล็กและคอนกรีตเพื่อต้านทานมลพิษและความชื้นจากระบบแม่น้ำยางซีซึ่งไหลขนานไปกับแนวสะพานในระยะเพียง 8-80 กิโลเมตรมาตรการเหล่านี้ช่วยรับประกันความปลอดภัยในระยะยาวสำหรับผู้โดยสารหลายร้อยล้านคนต่อปีที่ใช้ระบบรถไฟความเร็วสูงบนสะพานแห่งนี้ซึ่งมีระยะทางเทียบเท่าการเดินทางจากกรุงเทพไปชลบุรีเกือบ2เที่ยวรวมถึงเป็นหนึ่งในตัวอย่างของการผสานการวางแผนการจัดการแรงงานและเทคโนโลยีวิศวกรรมเข้าด้วยกันอย่างเป็นระบบจนกลายเป็นหนึ่งในผลงานโครงสร้างพื้นฐานที่โดดเด่นที่สุดของโลกยุคปัจจุบัน